ดูภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในอินเดียนะครับอินเดียก็เผชิญพายุฝนฟ้าคะนองและพายุทรายระลอกใหม่ที่พัดถล่มหลายรัฐในช่วง1 วันที่ผ่านมานะครับทำให้ล่าสุดนั้นมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย80 คนและผู้บาดเจ็บอีกนับร้อยคนครับพายุที่มีความเร็วลมกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดปกคลุมทั้งในภาคเหนือตะวันออกและใต้ของอินเดียเมื่อคืนวานสร้างความเสียหายทั้งในรัฐเบงกอลตะวันตกอุตตรประเทศอันธรประเทศรัฐพิหารและกรุงนิวเดลีโดยทำให้ต้นไม้และเสาไฟฟ้าหักโค่นบ้านเรือนพังเสียหายกว่า100 หลังและมีผู้เสียชีวิตรวมเกือบ80 คนโดยรัฐอุตตรประเทศมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด51 คนทั้งจากพายุฝนฟ้าคะนองและพายุลูกเห็บนอกจากนี้มีผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่า12 คนในรัฐอันธรประเทศพายุยังทำให้เที่ยวบิน70 เที่ยวต้องเลี่ยงลงจอดที่สนามบินอินทิราคารทีซึ่งต้องปิดทำการนานกว่า2 ชั่วโมงพยากรณ์อากาศเตือนว่าพายุรุนแรงจะยังปกคลุมภาคเหนือและตะวันออกของอินเดียไปอีกอย่างน้อย2 วัน